สวัสดีครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับสดๆเลยนะครับลมพัดนะครับตลาดสดจังหวัดสุรินทร์นะครับเละเทะหมดเลยครับเพื่อนๆจ๋าเละเทะหมดเลยนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนหนีก่อนหนีก่อนนี้วันที่ 24 เมษายน 2562 นะครับพายุนะครับพายุลมได้เข้ามาภายในจังหวัดสุรินทร์นะครับบริเวณตอนนี้อยู่ในตลาดสดคิวรถเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับเละเทะหมดเลยครับเพื่อนๆตอนแรกมีร่มเต็มหมดเลยนะครับแถวนี้ร่มเต็มหมดเลยตอนนี้ร่มหายหมดแล้วครับนี่ร่มอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับเพื่อนครับเละเทะครับร้านเสื้อผ้าก็ไปหมดแล้วครับเพื่อนยกขึ้นบนหมดแล้วนี่เรามาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เทศบาลดีกว่าครับคุณพี่สวัสดีครับอ้าวอายครับคุณพี่อายโอ้ยไม่ยอมให้สัมภาษณ์เลยพี่ก็ไม่ยอมคุณพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่านี่เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ตื่นเต้นไหมครับอ้าวไม่ยอมคุยด้วยอีกสัมภาษณ์คุณยายด้วยคุณยายครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณยายตื่นเต้นไหมครับโอ้ยนี่มาแค่วูบเดียวเองนะครับนี่ลมเพื่อนดูอ่ะเดี๋ยวดูภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปให้สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูอ้าวสวัสดีครับเฮีย วันนั้นคุณว่าเมื่อกี้ล้มหมุน สัมภาษณ์ครับ ล้มหมุนเลยฮะเป็นลูกข่าง อย่าเอานะครับเสียงไม่ค่อยได้ยินครับเฮีย ล้มหมุนเป็นลูกข่างเลยเมื่อกี้ ล้มหมุนเลยใช่ไหมครับ นี่กระโดนกันนี่นี่กระโดน โอ้ ครับ นี่เฮียโกนะครับร้านเฮียโกขายกาแฟสดนะครับ ลมแรงครับผมมันหมุนเป็นลูกข่างขึ้นเลยฮะ โอ้โห มืดเลยครับร่มลอยขึ้นเลย โอเคครับขอบคุณมากเลยครับเฮียขอบคุณมากครับนี่ครับนี่อันนี้เป็นร้านของเฮียโกนะครับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับเพื่อน อันนี้ก็ร้านขายขนมโกรยนะครับขนมโกรยเละเทะหมดเลยครับเพื่อนเอ้ยดูร่มสิครับโอ้โหดูภาพโดยรวมนั่นเพื่อนนะโอ้เละเทะหมดแล้วมาวูบเดียวเองพี่ไปหมดเลยโอ้โหมันจะใส่ละเอิญแล้วทำไมไม่ยกมันเสร็จอ่ะมา เร็วๆนี่ร้อยเสียครับเร็วลุงเมฆนะครับฝนกำลังจะมานะครับเพื่อนๆลงมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆครับแต่ตอนนี้ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนนี่กำลังเคลียร์กันนะครับบริเวณนี้นะครับณจุดตรงนี้ทุกๆจุดนะครับมีร่มเปิดทุกตัวเลยนะครับเปิดทุกจุดเลยแต่ตอนนี้ร่มหายหมดแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้วกันเพื่อนครับไปแล้วเพื่อนไปอีกแล้วเอาไอ้นั่นไอ้ขายเห็ดจะตายเลยไอ้ขายเห็ดเลยคนเล่าหกคนเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจะไปด้วยภาพที่พายุเข้าตลาดสดบริเวณตลาดสดคิวรถเทศบาลเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องหนึ่งเห็ดฟางซิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อนครับสวัสดีครับชูนิ้วหน่อยฝากช่องด้วยโอเคสวัสดีครับ